ฟังก์ชันที่ผมว่ามันเจ๋งเนี่ยคอนเน็กเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองโทรคาราเมลว่าไงคะ เสียงดูดโคตรโหด 2021 Honda XADV 750 นะครับรถใหม่ๆไฟกระพริบเลยทำไมถึงเล่น XADV รู้ไหมผมอยากได้รถฟิลที่เป็นออโตเมติกแต่มีเกียร์หลายคนฟังแล้วมันย้อนแย้งนะคำว่าเอาง่ายเราจะนึกภาพคำว่ารถสกูตเตอร์นะครับที่บิดอย่างเดียวไม่ต้องเข้าเกียร์แต่คำว่าสกูตเตอร์ในตลาดส่วนใหญ่มันมักจะเป็นระบบเกียร์แบบเขาเรียกว่า CVT เป็นระบบสายพานที่เหวี่ยงหนีศูนย์เป็นการทดเกียร์ด้วยการเหวี่ยงนะครับมันจะเป็นฟิลที่ไม่มีเกียร์ให้เล่นแล้วก็ Engine Brake จะไม่ค่อยมีแต่พอคำว่า XADV เนี่ยคือระบบ Dual Clutch ที่มันคือเกียร์ธรรมดามีเกียร์6สปีดเหมือนรถปกติทั่วไปมอเตอร์ไซค์ปกตินะครับเพียงแต่การเข้าเกียร์มันจะเข้าแบบออโตเมติกเราบิดไปเรื่อยๆอย่างเดียวเหมือนรถสกูตเตอร์แต่มันยังคงมีเกียร์อยู่6สปีดมีอัตราทดเกียร์อยู่6อัตราทดเกียร์นะครับเอาง่ายๆเลยมันก็คือรถเกียร์ธรรมดาปกติแหละแต่ตัวรถมันจะมีการเข้าเกียร์ให้และคำว่า Dual Clutch มันคืออะไรตัวรถจะมีชุดคัทอยู่2ชุดนะครับชุดหนึ่งจะเป็นของเกียร์คู่อีกชุดหนึ่งจะเป็นของเกียร์คี่นะครับเกียร์คู่ก็คือ2 4 6ส่วนเกียร์คี่ก็คือ1 3 5นะครับผมชอบความเป็น Dual Clutch มากคืออะไรจังหวะตัดต่อเกียร์มันเนียนแล้วมันเร็วมากมันจะลงแบบด้วยความที่มันมีชุดคัท2ชุดสมมุติเราอยู่เกียร์1มันก็จะจับ Engage อยู่ที่เกียร์1นะครับและเกียร์ที่2มันจะจับรอเลยแล้วพอจังหวะที่เราตบ2เนี่ยด้วยความที่เกียร์2มันตบรออยู่แล้วมันตึ๊กจบเลยเราจะรู้สึกเวลาขับขี่เนี่ยรู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์แต่มันเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วมากกุญแจเป็นคีย์เลสมันชมเก่าเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยความเท่นี่แต่ก่อนเราจะเป็นบิดใช่ไหมอันนี้เราเป็นกดละกุญแจเราพกไว้ในกระเป๋าเดียวมาถึงเรากดรอเลยได้ความเป็นจอสีนะครับแล้วก็สตาร์ทอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับคำว่าออโตเมติกเนี่ยสมมุติเราสตาร์ทรถปุ๊บเราเบิ้ลรถมันต้องหมุนไปข้างหน้าแล้วพอผมจะเข้าเกียร์อยู่ตรงนี้กดมาที่ดีจะรู้สึกแล้วแป๊กนี่คือเห็นมันเข้าเกียร์1ละจังหวะที่เราบิดรถพุ่งไป แล้วตัวรถเนี่ยมันจะสามารถเลือกได้นะว่าเราจะขับเป็นออโต้ก็ได้หรือจะเป็นแมนนวลก็ได้ออโต้คือ 1-6 ตัวรถจะเข้าตึกไปเรื่อยๆแต่ถ้าอยากจะแมนนวลเราสามารถแมนนวลที่ปุ่มที่ฝั่งซ้ายนี้นะครับเนี่ยเกียร์ที่นิ้วโป้งนะครับแล้วก็เพิ่มเกียร์ที่นิ้วชี้ในกรณีที่เราจะขับแมนนวลเราก็กดที่ตัว M เนี่ย R กับ M นะครับคือพอเรากดปุ๊บเนี่ยตัวโหมดตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นตัว M แทนมันจะขึ้นเป็นตัว M นี่คือแมนนวลตอนนี้เราอยู่1แล้วเวลาเราลากไปสุดเกียร์รอบตัดได้เลยเหมือนเกียร์ธรรมดาเลยแต่เราไม่ต้องกำคลัตช์เราใช้ระบบกดเอาตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับ Parallel Twin 750 cc โดยประมาณบางคนก็บอกว่าฟิลเนี่ยมันเหมือนแอฟริกาทวินแต่มาทำเป็นทรงแบบสกูตเตอร์หรือเปล่าผมใช้คำว่าไม่เหมือนแล้วกันเหมือนจะคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับมันมีแค่คำว่าเกียร์ Dual Clutch เหมือนกันแต่การวางเครื่องรวมถึงเครื่องยนต์คนละตัวกันหมดฟังเสียงเครื่องดีๆอันนี้คือเสียงของ2สูบนะครับแต่ถ้าฟังดีๆมันจะมีความคับคล้ายเสียงเหมือนเครื่องยนต์ V นะครับหรือสูบ V เพราะว่าเป็น2สูบแต่วางข้อเหวี่ยงที่270องศานะครับมันจะมี180ที่จะสลับกันตึ๊บ360ก็จะขึ้นลงพร้อมกัน2สูบแต่ตัวเนี้ย270มันจะขึ้นอย่างนี้ทำให้ performance และเสียงเนี่ยเหมือนสูบ V เลยแล้วก็อัตราเขาเรียกว่าอัตราเร่งทอร์กนี่มาแบบรอบจัดสนุกเลยอะด้วยความที่มันเป็นการวางแข้งพินแบบนี้นะครับ270องศาเล็กจุดหนึ่งที่ผมบอกว่ามันไม่เหมือนแอฟริกาทวินคืออะไรแอฟริกาทวินถ้าเราไปดูเครื่องเนี่ยแอฟริกาทวินจะเป็นรถที่ว่าแอดเวนเจอร์จ๋าเลยแต่คันนี้มีความเป็นสกูตเตอร์ดูอัลโพสนะครับทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดีวิ่งในเมืองก็ได้วิ่งออกเข้าฝุ่นเข้าป่าอ่อนๆได้ก็ดีนะครับแต่สิ่งที่ต่างเลยคือเรื่องของการวางเครื่องยนต์แอฟริกาทวินจะเป็นเครื่องยนต์2สูบที่วางตั้งขึ้นมาเครื่องยนต์1,100นะครับแต่ตัวนี้เครื่องยนต์750สังเกตที่ถ้าเราดูที่มุมนี้นะครับฝาวาล์วอยู่บริเวณนี้นั่นแปลว่าอะไรเครื่องยนต์เขาวางองศาแบบนี้ไม่เหมือนแอฟริกาทวินที่วางอย่างนี้ทำให้อะไรรู้ไหมอันนี้มันจะได้ฟีลของรถสกูตเตอร์ปกติที่วางเครื่องยนต์แบบนอนนะครับมันไม่นอนเหมือนเวฟแต่มีการตั้งขึ้นมานิดนึงแต่ข้อดีคือจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำเวลาเราขับขี่พลิกเลี้ยวในเมืองมันจะทำให้ทำได้ง่ายนะครับฟีลมันอาจจะไม่เหมือนสกูตเตอร์จ๋าที่เขาเรียกว่าสกูตเตอร์ที่ออกแบบมาใช้ในทางดำอย่างเดียวตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น Dual Purpose นะครับสังเกตที่ตัวยางเห็นไหมยางข้าวโพดมาเลยความที่เป็นยางข้าวโพดเนี่ยนั่นแปลว่าอะไรสามารถลงฝุ่นได้แต่รถที่มันสามารถลุยฝุ่นได้มันมักจะมากับรถที่กาวเคลียร์แลนซ์สูงนะครับสังเกตว่าตัวนี้จะค่อนข้างสูงนิดนึง
เผื่อกรณีเราไปเข้าป่าอ่อนๆนะครับเผื่อจะข้ามหินโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นรถที่แอดเวนเจอร์โดดข้ามเนินอะไรได้ขนาดนั้นถ้าเทียบง่ายๆเลยอย่าง Forza ก็จะเตี้ยลงมาแต่พอคำว่าเป็น XADV รถ SUV ตัวกลางเคแลนเนี่ยจะสูงพูดถึงคาแรคเตอร์ของเครื่องยนต์ถ้าเรามาดูสเปคชีทนะแรงม้าไม่สูงเลยประมาณเกือบ60 ตัวนะ50ปลายๆแต่ข้อสังเกตนะคนไทยจะดูแค่แรงม้าสูงสุดแต่ไม่ลืมดูว่ามันมาที่รอบเท่าไหร่โดยปกติรถทั่วไปเนี่ยแรงม้าสูงสุดมักจะมาประมาณ10,000 กว่ารอบ12,000 10,000 รอบอะไรก็ว่านไปแต่คันนี้แรงม้าสูงสุดประมาณเกือบ60มาที่ประมาณ 6,000 กว่ารอบเองคือบางคนบอกดูสเปคชีทอุ้ยแสดงว่า CB 650แรงกว่าหรือเปล่าเพราะว่า CB 650แรงม้าเยอะกว่าแต่ถ้าฟิลขับจริงๆอะถ้าเอาสเปคชีทตัดออกไปนะครับตัวนี้มีความโดดดึงดีกว่า CB เยอะผสมด้วยความที่ CC มันเยอะแล้วแรงม้าสูงสุดเนี่ยมันมาตัวเลขสูงสุดมันมาน้อยจริงๆแต่มันมาในรอบต่ำและท็อปของคำว่า2สูบเนี่ยมันได้สะใจกว่า4สูบมันก็เลยจะเป็นอารมณ์ที่เปรียบเทียบกันไม่ได้แต่มันคนละคาแรคเตอร์กันละกันด้วยความที่มันเป็นทรงที่มีความเหมือนเป็นสกูตเตอร์มันก็จะได้ความที่เบาะมันนั่งสบายสังเกตที่เบาะเนี่ยเบาะคนนั่งก็นั่งสบายเลยนะครับท่านั่งก็จะเป็นท่านั่งที่ตั้งตรงเลยแต่มาดูส่วนสูงหน่อยขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับขึ้นขาตั้งคู่อยู่นี่ส่วนสูงผม168เซนติเมตรสังเกตดูที่ปลายขานะครับอุ้มเท้าถึงแต่ส้นไม่ถึงผมว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสูงมาตรฐานแต่มันอาจจะสูงกว่าสไตล์รถบิ๊กสกูตเตอร์ปกติทั่วไปนิดนึงด้วยความที่มันเป็น dual purpose นะครับมาดูในส่วนของคนซ้อนนะครับนี่ผมชอบตรงนี้มากเลยพักเท้าเป็นพักเท้าแบบซ่อนรูปนะครับถ้าเราปิดก็มองไม่ออกเลยว่าเป็นพักเท้านะครับเขาซ่อนมาเลยเบาะหลังเนี่ยก็มีความใหญ่สบายนะมันเหมือนจะบางนะครับแต่เนื้อเบาะค่อนข้างนิ่มนะมันดูบางเหมือนรถสปอร์ตแต่นั่งเนี่ยเท่ามือกดดูดีๆเนี่ยมาดูที่มือนะครับตัวนี้มีความผมว่านุ่มเหมือนเกือบจะเป็นเจลซีทเลยนะสังเกตคือนุ่มค่อนข้างนุ่มนะครับเบาะบางแต่นุ่มถือว่านั่งสบายพอสมควรแล้วก็มาดูกันต่อนี่นะครับด้วยความที่เห็นไหมมันสามารถเข้าเกียร์ว่างได้แต่มันไม่มีคลัตช์กรณีที่เราจอดทางลาดชันเนี่ยมันจะไหลไหมบางทีเราไปจอดไปขึ้นดอยนะครับมันไม่ได้เป็นทางเรียบนะครับมันเป็นทางเนินอย่างเงี้ยรถมันก็จะไหลสิเข้าเกียร์หนึ่งคาไว้ก็ไม่ได้ตัวรถมีเบรกมือนี่อยู่บริเวณนี้นะครับนี่พอเราเข้าเบรกมือปุ๊บเห็นไหมไม่ไปละเพราะว่าถ้าสังเกตที่คาลิเปอร์หลังนะครับอันนี้จะเป็นของเบรกฝั่งซ้ายที่เวลาเรากำเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับแต่เบรกมือเมื่อกี้เป็นเคเบิลเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเนี่ยเอาไว้ดึงที่จานหลังนะครับให้รถเผื่อกรณีที่เราจอดในเนินกลัวมันไหลนะครับเหมือนอารมณ์เบรกมือของรถยนต์นะง่ายๆนะครับแล้วผมชอบจุดหนึ่งนะคือบางคนกลัวว่าอย่างรุ่นเก่าอ่ะจะมีเคสที่ว่าดึงเบรกมือทิ้งไว้แล้วลืมเผลอขับออกไปก็รู้สึกว่าทำไมเครื่องมันหนืดเพราะว่าเบรกมันจับไว้อยู่นะแต่ตัวเนี้ยในโฉมเนี้ยเขาทำเบรกมือให้มาวางไว้ตำแหน่งนี้นะครับให้เรากดสตาร์ทลำบากเลยเห็นไหมเนี่ยนี่คือปุ่มสตาร์ทนะครับนี่คือออฟรันเวลานี่เราเข้าเบรกมืออยู่ให้รู้แล้วว่าอย่าลืมเก็บนะแล้วก็ค่อยสตาร์ทออกไปแล้วมาพูดถึงเรื่องโหมดการขับขี่หน่อยตัวนี้สังเกตว่ามีความเวอร์วังอลังการเยอะขึ้นนะครับมี P นี่คือ power นะครับเนี่ยมี3ระดับ engine brake ปรับได้3ระดับ D นี่คืออะไรนี่คือระดับของเกียร์เขาเรียกว่าการลากของเกียร์แล้วก็เดี๋ยวผมพูดนี้ให้ฟังหนึ่งมี traction control มี ABS สามารถปรับได้หมดนะครับมาดูที่ตัว D นี่หน่อยถ้าในยุคของตัว XADV โฉมเนี่ยหรือว่าเกียร์ dual clutch ในโฉมเก่าเนี่ยเราจะจำได้ว่ามันจะมีโหมด D โหมดเกียร์ D แล้วก็โหมดเกียร์ S เรารู้แล้วเกียร์ D นี่คือขับปกติเปลี่ยนเกียร์เร็วนะครับเราไม่ต้องล่างรอบมากเกียร์มันจะทำให้เราขับแบบนุ่มนวลแบบคอมฟอร์ตนะครับแต่พอเป็นโหมด S เนี่ยตัวรถมันจะการตอบสนองของคันเร่งจะเยอะขึ้นแต่เกียร์เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเกียร์ทำไมเราต้องลากไปเกือบจะเลนไลน์เลยกว่ามันจะเข้าเกียร์2เกียร์3คือกว่ามันจะเตะเกียร์ขึ้นคือถ้าเราเข้าเกียร์ S อยู่มันจะเป็นเกียร์แบบสปอร์ตให้เราลากรอบแต่ตัวเนี้ยจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ต่างกันนะครับมันเหมือนจะคล้ายกันแต่เขาจะเปลี่ยนเป็นเรื่องโหมดแทนปุ่มโหมดฝั่งนี้นะครับเนี่ยพอเรากดที่โหมดแล้วเรามาดูที่หน้าจอนะเมื่อกี้ standard ผมกดไปทีนึงก็จะเป็นเลนสังเกตว่าเลนเนี่ยค่า sensitive เห็นไหม power จะเปลี่ยน engine brake เปลี่ยนเกียร์การลากเกียร์ก็จะเปลี่ยน traction control จะเยอะขึ้น ABS จะเยอะขึ้น sensitive นะกาเวียนี่คือเอาไว้เผื่อวิ่งลูกลังนะครับมันจะมีเรื่องตัว G ที่เอาไว้วิ่งลูกหลังเพิ่มขึ้นมานะครับระบบเกียร์จะทำงานฉลาดขึ้นเมื่อเทียบกับในยุคเจนก่อนๆหรือว่าโฉมก่อนในตัว XADV เหมือนกันนะครับเนี่ยยูเซอร์นี่คือเราสามารถปรับได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหนสังเกตที่ standard ในส่วนของ D เนี่ย
มันจะเป็นแค่2ขีดคือจะชิปเกียร์เร็วกว่าปกติแต่ถ้าเหลือขีดเดียวนี่คือจะชิปเกียร์เร็วมากๆเลยเพื่อให้เหมือนให้รอบมันต่ำตลอดเวลาแต่รถมันจะไม่ค่อยมีกำลังเพราะมันจะชิปเกียร์เร็วนะพอผมกดโหมดให้มันเป็นสปอร์ตสังเกตว่ามันเป็น1 2 3 4เลยพอมันเป็น4นี่คือเกียร์นี่ต้องลากแบบมันจะอนุญาตให้เราลากได้แบบเกือบจะ 6,000 รอบเลยกว่ามันจะเตะเกียร์เลยนี่ก็คือมันจะต่างกับโหมดในยุคก่อนแล้วก็ผมชอบความที่มันมี Engine Brake Control สามารถตั้งได้ด้วยนะทำไมผมถึงบอกว่าอยากขับสกูตเตอร์ที่ไม่มีเกียร์แต่อยากให้มันมีเกียร์ คือพวกสไตล์ของรถสกูตเตอร์ที่เป็นระบบ CVT เนี่ยจังหวะ Engine Brake มันเหมือนจะมีแต่มันน้อยมากทำให้เวลาจังหวะชะลอเนี่ยหรือยกคันเร่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแปลกๆหน่อยคือถ้าเราวิ่งในเมืองมันก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะเบรกมันเอาอยู่หมดแต่กรณีถ้าเราวิ่งทางไกลทำความเร็วระดับหนึ่งหรือกรณีไปขึ้นเขาลงห้วยนะครับไปขึ้นดอยเนี่ยการมี Engine Brake ลังหน่วงๆจังหวะที่เรายกคันเร่งได้มันก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจเวลาขี่และ Engine Brake Control เนี่ยมันสามารถปรับได้เราต้องการ Engine Brake เยอะน้อยแค่ไหนแล้วความที่มันมีเกียร์ที่ผมบอกอะเราสามารถกดให้มันเป็น M สมมุติลงเขาเราคาเกียร์1คาเกียร์2ไว้ได้แล้วเราก็ปล่อยไหลแบบนี่คือข้อดีเลยของรถมีเกียร์แต่ก็สบายตรงที่ว่าไม่มีคลัตช์เราไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์นะมันก็เป็นจุดหนึ่งของตัวนี้แหละที่ผมว่ารถในตลาดมันไม่มีเลยนะยกเว้น Honda ที่พัฒนามาเป็น10 ปีแล้วมาดูกันต่อนะครับอันนี้นะปัจจุบันที่ผมถ่ายอยู่ยังใช้ไม่ได้กับ iPhone นะครับต้องใช้กับตัว Android เท่านั้นคือการเชื่อมต่อมือถือเข้ากับตัวรถนะครับคือถ้าเราเปิดบลูทูธทิ้งไว้ตลอดเราเปิด Start on เนี่ยมัน connect เรียบร้อยแล้วเราต้องเข้ากับแอปตัว Honda Road Sync ตัวนี้เราสามารถโทรออกกดอะไรได้แต่มันเหมาะกับอะไรรู้ไหม Honda เจาะจงทำอันเนี้ยไม่ได้บอกว่าโอเค Navigator หรือ Message เตือนหน้าจอเนี่ยปกติผมว่าหลายรุ่นทำได้แต่สิ่งที่ Honda เขามองถึงประโยชน์ของแอปตัวนี้คืออะไรเราสามารถสั่งการด้วยเสียงตรงนี้ได้นะครับบางทีเนี่ย Google Map โอเคเราต้องมานั่งกดมือถือเพื่อพูดหรือว่ามานั่งพิมพ์แต่กรณีที่เราขับขี่อยู่เนี่ยเราสามารถใช้เสียงเนี่ยเราต้องซิงก์ก่อนเราต้องมีไมค์ต่อกับบลูทูธเข้ากับมือถือนะครับสยามพารากอนนี่เห็นนะเราสามารถสั่งการด้วยเสียงเลยนี่คือข้อดีเลยนะครับโคตรเจ๋งเลยผมชอบตรงนี้มากแล้วก็เนี่ยสามารถเนี่ยกดตรงนี้ได้ปุ่มเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่เราสามารถแบบขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับสำหรับกรณีที่เราเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนอกจากตัวหน้าจอดิสเพย์มือถือแล้วเนี่ยเข้าGoogle Map ละมันจะเข้าเลยก็ไม่ลงมันนะแล้วดูที่หน้าจอนะครับหน้าจอจะมีบอกทิศอีกว่าให้ไปทางไหนนะครับแล้วถ้าเกิดเราใส่หูฟังอยู่เนี่ย Google Map มันก็จะบอกเลยว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสไตล์เหมือนเวลาเราเปิด Google Map เลยสำหรับคนที่วิ่งในเมืองตลอดเวลาแล้วมีต่อหูฟังแล้วก็ต่อไมค์เข้าป่าเนี่ยมันสะดวกสบายมากเลยนะแต่โอเคตอนนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยแล้วก็ยังไม่รองรับใน iPhone นะครับต้องใช้ Android เท่านั้นเพราะว่ามันต้องมีการ connect เข้ากับตัว Google Gmail ของเรานะครับคือใช้ Gmail ในการ connect ว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงก็ว่านไปนะครับต่อมาเรามาดูกันที่รถต่อดีกว่ารายละเอียดโดยรวมนะครับนี่มีเกจให้ฝั่งนี้นะครับเกจตัวนี้มันไม่ได้เป็นเกจล็อกนะก็คือเหมือนเก็บอะไรง่ายๆเนี่ยกางออกมาได้เลยเพราะใส่มือถือได้เนี่ยพอดีละ iPhone 1 เครื่องนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถังน้ำมันนะครับอยู่ตำแหน่งนี้เรากดปุ่มนี้นี่มันก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับเปิดแล้วก็วางนี้ได้ตัวนี้มีเอาไว้วางนะครับเนี่ยเขาจะทำเบาให้วางใน Honda หลายรุ่นก็จะสามารถวางนี้ได้นะครับส่วนเบาะปุ่มข้างๆกันเปิดแต่ข้อสังเกตคือมันเปิดได้แค่นี้โดยปกติคำว่าสกูตเตอร์ส่วนใหญ่เขาจะเปิดได้มากว้างให้เราแบบหยิบอะไรได้สบายแต่ตัวนี้มันจะเปิดได้แค่นี้นะครับแล้วก็ช่วงเบาะเนี่ยข้างใต้เบาะมันจะไม่ค่อยได้กว้างมากมันจะแบบเหมือนอารมณ์แบบเก็บหมวกกันน็อกได้ใบหนึ่งคือไม่กว้างแต่ลึกก็หมวกกันน็อกกับสัมภาระได้เล็กๆน้อยๆแล้วมาดูที่ชิลนะครับมาถึงเราต้องปลดล็อกอย่างนี้ก่อนแล้วก็ดึงแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็กลึบเข้าไปเวลาลมปะทะเนี่ยมันก็จะเลยหัวไปกรณีที่เราเดินทางไกลวิ่งยาวๆเนี่ยลมมันไม่ปะทะมันก็จะทำให้เราเดินทางได้สบายขึ้นไม่ค่อยล้านะครับแต่กรณีเราวิ่งในเมืองเราก็กดลงกึบมันก็จะเป็นชิลเตี้ยเลยแล้วก็แม่ลืมพูดถึงจุดนี้ไฟหน้ามีความแบบดุดันมากขึ้นนะครับดูเหมือนโกรธใครมาเลยแล้วก็มีตัว Daylight นะครับนี่คือจะเป็น Daytime Running Light ละติดตลอดเวลานะครับไฟสูงก็จะอยู่ด้านใต้หลอดไฟจะเป็นหลอดไฟติดคู่เลยนะไฟต่ำจะอยู่บนนะครับส่วนไฟสูงจะอยู่ล่างเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยมันก็จะติดเป็นอารมณ์นี้อันนี้ก็ผมเปิดไฟสูงนะแต้มไฟสูงให้ดูมาดูที่ช่วงล่างหน่อยโชคหน้านะครับอัพไซด์ดาวแกน41มิลแล้วก็สามารถปรับได้แต่ไม่ได้ fully adjust เหมือนในตัวรถสปอร์ตนะครับสามารถปรับ preload ได้ที่ด้านบน
แล้วก็เทนชันได้ที่หัวโชคนิดนึงปัดไว้ฝั่งเนี่ยตัวเทนชันสามารถปรับได้ฝั่งหนึ่งในตัวปากแบนนะครับแต่ถ้าพีโหลดนะก็คือสามารถขันเกลียวตัวหกเหลี่ยมตัวใหญ่ได้เพื่อปรับระยะยุบของตัวโชคนะครับก็สำหรับสายเดินทางและสายเข้าป่านะครับส่วนโชคหลังอยู่ด้านในเลยมองไม่เห็นซ่อนไว้ด้านในนะครับอยู่ตำแหน่งนี้สามารถปรับพีโหลดสตาร์ทได้เดี๋ยวมันจะอยู่มุมด้านในเพราะไอเสียนี่วางอินดี้นะวางแบบรู้เลยว่าพร้อมให้ลุยน้ำนะครับหนีน้ำสุดๆเลยเชิดมาไม่รู้จะเชิดยังไงนะครับมาดูที่ล้อต่อนะครับล้อเป็นแบบทูบเลดคำว่าทูบเลดคืออะไรยางเนี่ยไม่มียางในสังเกตที่ตัวซี่ลวดนะครับเขาแทงจากดุมด้านกลางด้านในมาเนี่ยเขาจะแทงออกมาตรงนี้เลยโดยปกติรถที่มียางในเนี่ยตัวหมุดเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านในทำให้เราต้องใส่ยางในนะครับไม่งั้นเดี๋ยวยางมันจะซึมแต่ตัวเนี้ยคือเป็นยางแบบเป็นวงล้อแบบทูบเลดไม่มียางในใส่ยางเหมือนรถถนนรถปกติได้เลยนะครับมันก็เป็นจุดดีที่เวลามันรั่วอะไรมันไปต่างจังหวัดมันหาปะสตรีมง่ายกว่าแล้วก็หาเปลี่ยนได้ง่ายกว่านะครับมาดูที่ระบบเบรกคาลิปเปอร์นิชินนะครับด้านหน้าจะเป็น4พอร์ตซ้ายขวาและคาลิปเปอร์เป็นแบบเรเดียนเมาส์ด้วยนะอนาคตอยากอัปเกรดเรเดียนหาอัปเกรดได้ง่ายแล้วมาดูที่ตัวหลังนะครับหลังก็จะเป็นนิชินเหมือนกันจะเป็น1สูบพอร์ตโตจับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือของเบรกมือที่ผมเมื่อกี้พูดไปยางเขาให้เป็นบิดสโตนมาเลยนะเป็นยางลายข้าวโพดของบิดสโตนแล้วเวลาเราดับเครื่องนะครับเราก็หมุนไปที่ตรงนี้แล้วเวลาเราล็อกคอนะครับเราหักแฮนด์แล้วก็บิดไปสุดกึ๊บนี่ล็อกละนี่คือการล็อกโดยที่กุญแจเราพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวนะครับหรือกรณีเนี่ยความเป็นรีโมทของ Honda นะครับบางทีเราไปจอดเนี่ยกรณีหาไม่เจอเนี่ยเราอยู่ไกลๆนะครับเรากดที่รีโมทเพื่อให้มันอะลามร้องนะครับว่ารถเราอยู่คันไหนเผื่อบางทีมีคนมาจอดข้างๆเหมือนกันนะครับมาเราไปลองขับกันเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพกันฟังก์ชันที่ผมว่ามันเจ๋งเนี่ยHonda Road Sync Connect เรียบร้อยแล้วนะครับข้อดีคือเนี่ยเราสามารถสั่งการด้วยปุ่มนี้นะครับเนี่ยมันจะมีส่วน Navigation การนำทางนะครับการโทรออกนะครับ Message รวมถึง Music นะครับถ้ามีเพลงในเครื่องปกติผมใช้ iPhone นี่ผมต้อง Android มาเพราะว่า iPhone ยังไม่รองรับนะครับเดี๋ยวลองโทรเนี่ยพอเรากดขวาไปเลยโดยที่ไม่ต้องมีมือถืออยู่ข้างหน้าเลยนะคาราเมล Results เฮ้ยเอาใหม่ accent ยังไม่ดีหรือเปล่า Say contact name after the beep. caramel Caramel. Press right to call. Caramel. Press left to hang up. ว่าไงคะ ทำอะไรอยู่จ้า ทำไมจะให้ทำคลิปเหรอ เปล่าไม่มีอะไรโทรหาเฉยๆคิดถึงแค่นี้นะไอ้ได้แค่นี้ฉันถ่ายคลิปอยู่หรือจริงๆเนี่ยเรามือถือมาแปะไว้นี่นะมันเป็นอีกหน้าจอหนึ่งก็ได้แล้วเราก็สั่งการผ่านปุ่มนั่นเห็นไหมเนี่ยพอเรากดขึ้นกดลงเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นง่ายนะครับแต่กรณีแล้วแต่จะพกไว้ก็ได้เนี่ยสมมติเนี่ย navigation นะครับสยามพารากอนโหคิดต้องนานเนี่ยบอกให้คลิกขวาถ้าใช่นะถ้าเลื่อนไปทางขวาถ้าใช่นะครับเห็นนะมันก็จะเป็นเนี่ย loading navigation แล้วมันจะเปิด Google Map เลยแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราจะต่อจอถ้าเกิดเรามีขาจับก็ต่อไว้ก็ได้หรือว่าเนี่ยเราเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีบอกทางบอกอะไรในหูฟังเราไปเรื่อยๆนะครับมาเรากลับมาที่รถต่อดีกว่าอันนี้ผมอยู่เกียร์แล้วอะตอนนี้เกียร์ว่างนะครับเนี่ยเกียร์ว่างเบิ้ลไม่ไปเกียร์ดีนะครับตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมด Standard เนี่ยสับ2 Standard มันจะสับเร็วนะครับนะสับ3แต่ละโหมดนะผมเอาโหมดหลักๆกันแล้วกันแล้วก็หรือว่าถ้าอยากแบบสปอร์ตหน่อยก็กดเป็นโหมดสปอร์ตนะครับอัตราเร่งของตัวคันเร่งจะดีขึ้น traction control ความ sensitive อะไรมันจะปรับให้สปอร์ตขึ้นนะครับแล้วก็สังเกตว่าเกียร์นะจากที่เมื่อกี้ขับโหมด standard เนี่ยเกียร์มันจะชิปเร็วเนี่ย
เนี่ยผมมันเนี่ยคา2หรือ2,000 รอบนะครับ เผื่อกรณีเราจะแซงเสียงดูดโคตรโหด โอ้โหประมาณนี้แล้วกันแหมหรือเราจะขับเป็นแมนนวลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว M ตอนนี้เกียร์จะเป็นแมนนวลแล้วเราก็ปรับขึ้นปรับลงด้วยนิ้วชี้นะครับเนี่ยตบ3ชิป2นะโดยที่ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับลง1เนี่ยเกิด engine brake นะครับขอโค้งสับ2มันก็จะกลายเป็นรถเกียร์แมนนวลโดยที่เป็นแค่ปลายนิ้วคลิกนะครับนิ้วชี้คลิกกับนิ้วโป้งกดแล้วก็อารมณ์อยากกลับมาเป็นเกียร์ออโต้เหมือนเดิมแล้วก็กดตรึบกลับมาเป็นออโต้อีกแล้วอย่างที่บอกว่า Dual Clutch ใน Honda เขาพัฒนามาเป็น10 ปีเลยนะครับในช่วงแรกๆที่มีโอกาสได้ขับผมก็รู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันบางจังหวะแบบเกียร์มันเข้าแบบไม่ค่อยสะใจมือแล้วหน่อยแล้วก็รู้สึกมีความว่ามันชิปช้านะกว่าจะแต๊กกว่าจะสับเกียร์อะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันมีเวลาที่หน่วงช้านะครับแต่พอในยุคหลังเนี่ยตอนเนี้ยคือผมว่ามันแบบมาในยุคที่ Dual Clutch ของ Honda นี่คือ perfect เลยอะเกียร์ชิปเร็วมากเร็วจนแบบว่าแบบผมว่าเร็วกว่าเข้ามืออะโอเคมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดควิกชิปเตอร์แต่ก็ถือว่าเร็วมากสำหรับคำว่าการตัดต่อเกียร์นะเร็วกว่ามือเราเปลี่ยนอะง่ายๆแล้วพูดถึงเครื่องยนต์ที่ผมบอกนะครับด้วยสไตล์ของเครื่องยนต์เป็นรถที่กำลังมาในรอบต่ำนะครับสังเกตว่าเรดไลน์มีแค่ 6,000 กว่ารอบเองเนี่ย7,000 รอบนี่คือเรดไลน์เลยนะครับจะไม่เหมือนรถปกติที่แบบโอ้โหลากกันเป็น10,000 รอบแต่ถ้าพูดถึงทอร์กเนี่ยบิดเป็นโดดนะครับบิดเป็นโดดเลยแหละแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นคันเร่งไฟฟ้าในยุคใหม่เนี่ยก็แต่ละโหมดก็จะมีการตอบสนองคันเร่งไม่เหมือนกันนะครับและการพลิกเลี้ยวก็เป็นสไตล์รถสกูตเตอร์เลยนะที่จุดศูนย์ถ่วงต่ำล้อกลมๆพลิกง่ายนะครับนี่ขนาดที่เป็นทรงดูโอโพสที่เหมือนตัวกาวเคลียร์แลนซ์จะสูงขึ้นมาแต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าโยงขึ้นมาแบบรู้สึกว่าสูงมากนะแต่โอเคมันอาจจะสูงถ้าเทียบกับฟอร์ซ่าแต่รู้สึกว่าพลิกอาจจะเบากว่านี้แต่ตัวนี้ก็ต้องสังเกตดีๆจะรู้สึกว่ามันสูงกันมันนิดนึงเผลอๆผมว่าผมไม่ทักนี่อาจจะไม่มีใครรู้เรื่องก็ได้แต่ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองใช้งานอเนกประสงค์นะครับสไตล์รถ SUV เลยแหละและที่สำคัญไม่มีคลัตช์ให้กำไม่มีเกียร์ให้งัดนะครับออโต้ก็ได้แมนนวลก็ดีโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ